มาค่ะทุกคนพี่สิทานขนมปังนะโทสต์แล้วก็ทาบัตเตอร์นะคะทานเนยนั่นแหละแล้วก็ใส่อะโวคาโดค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วพี่สิก็ใส่ฮันนี่ค่ะน้ำผึ้งนั่นเองพี่สิชอบมากเลยอะโวคาโดน้ำผึ้งขนมปังปิ้งเนี่ยอร่อยค่ะมาค่ะเสร็จแล้วมาชิมกับพี่สิค่ะมาค่ะมาชิมกับพี่สิกันค่ะยอ